ตัวนี้ก็ลูกมิสที่ถูกการเอ่อเก็บหมากออกไปแล้วเราคัดหมากให้เหลือแต่ลูกดีๆแล้วครับลูกก็จะประมาณนี้ที่เขาเว้นระยะห่างไว้ประมาณ5 เซน10 เซนจงไว้ลูก2 ลูกก็จะเป็นประมาณนี้ทั้งต้นดกมากนะพี่น้องตอนนี้ลูกยังไม่โตอยู่ประมาณลูกแก้วประมาณลูกแก้วแล้วตอนนี้ประมาณสัก2 เดือนจะเห็นผลใหญ่กว่านี้นะครับ